พังซะเนาะรูปพังซะเนาะเอามันไปไหนแล้วเอาไหนวันทูทีวันทูทีวันทูทีโอ้ลูกกูวันหาวันทูทีเลยลูกกูวันทูทีแม่วันทูทีวันทูทีหมายถึงว่าแม่บอกว่าวันทูทีทีมันต้องโดดไงต้องจำอะไรสักอย่างนะแม่ว่าลูกกับตกลูกตกใจหมดเลยโอ้ God ไม่พูดแล้วกลัวตกวันนี้โนวันทูทีแล้วBut enough we go to bed ปะเกือบตก